รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าอัลฟาและเบต้าได้ฝึกซ้อมในรูปแบบทีมครั้งแรกกับโจทย์เพลงไวรัลครับวันนี้อัลฟาอารีนาถูกเปิดขึ้นอีกครั้งกับรอบ Survival Beta เหล่าเบต้าทั้ง 4 ทีมจะต้องแข่งขันกันเพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดครับและเบต้าที่โดดเด่นที่สุดจากทีมที่ดีที่สุดจะกลายเป็น Best Beta และมีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟาการแข่งขันจะถูกยกระดับขึ้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและจริงจังมากยิ่งขึ้นครับเพราะจะมีเบต้าที่จะต้องออกจากการแข่งขันถึง 7 คน ซึ่งจะเป็นใครบ้างนั้นผลการตัดสินอยู่ที่คุณผู้ชมทั้งประเทศครับส่วนการตัดสินผลงานของเหล่าเบต้าในวันนี้จะมาจากกรรมการทั้ง 4 ท่านสวัสดีกรรมการทั้ง 4 ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้พี่แดนติดภารกิจด่วนใช่ไหมครับไม่สามารถมาร่วมตัดสินกับพวกเราได้พี่แดนเขามาเดือดใช่ไหมวันนี้เขาไม่อยู่เดี๋ยวผมเดือดแทนพี่แดนเองครับผมอยากเห็นอะไรในโชว์ของน้องๆเริ่มจากพี่โตก่อนเลยผมว่าวันนี้อยากจะเห็นความมั่นใจของทุกคนมากกว่า การที่เราจะดึงตัวตนออกมาเพื่อมัดใจคนดูมากยิ่งขึ้นวันนี้อยากเห็นความมั่นใจมากพอเข้ารอบ2เนี่ยมันจะมีความน่าตื่นเต้นที่ว่าเฮ้ยจะมีคนที่เราไม่ได้คาดหวังเขาเปล่งประกายออกมานะครับเฮ้ยรอบแรกเราอาจจะมองข้ามเข้าไปและรอบนี้เขาเอาจริงอ่ะอยากจะเห็นจ่าฝูงตัวที่มีดวงตาที่มีเสน่ห์ที่สุดนี่มันต้องสะกดให้อยู่มันต้องเอาให้อยู่วันนี้อยากเห็นทีมเวิร์คครับเพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่เราจะได้เห็นน้องๆเพอร์ฟอร์มกันเป็นทีมค่อนข้างตั้งความหวังไว้เพราะว่าการที่เราดูโชว์แบบทีมอ่ะนั่นหมายถึง energy มันต้องดีกว่าแบบเดี่ยวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มที่นะครับรวมไปถึงอัลฟาด้วยนะครับผมวันนี้โอเคเอาล่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปพบกับผลงานของเหล่าเบต้าวันนี้เราจะประเดิมอัลฟาอารีนาครับด้วยโชว์สุดพิเศษของอัลฟางั้นไปพบกันเลยครับกับจ่าฝูงทีมอัลฟาบนอารีนาครับเชิญครับของเราทั้ง 4 คนนะฮะสวัสดีน้องๆครับสวัสดีครับผมเตรียมความพร้อมมาเต็ม100%ละผมอยากจะมาปล่อยของให้เพื่อนๆทางรายการดูเราต้องเก็บทรงไว้ก่อนห้ามให้คนอื่นเห็นว่าเราตื่นเต้นเพราะเราเป็นอัลฟาวันนี้เราพูดได้เต็มปากว่าเราคืออัลฟาอย่างเต็มตัวอัลฟา4 คนแรกรู้สึกไงบ้างวิลเลียมตื่นเต้นมากกดดันจากพี่สแตมตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือเขาบอกอยากเห็นผมเต้นใช่ไหมครับวันนี้แหละโชว์สุดพิเศษมีเตรียมไว้ให้คนดูทางบ้านแล้วก็กรรมการด้วยถูกต้องไหมครับใช่ครับและแน่นอนโชว์ให้เบต้าเห็นว่านี่พวกเราคืออัลฟาเตรียมอะไรมาให้ทุกคนครับวันนี้เราเตรียมปล่อยจอยที่แปลว่าจอยจริงๆฮะเราจะพาทุกคนเนี่ยจอยไปกับพวกเราเพลงชื่อว่าปล่อยจอยใช่ครับเป็นไงบ้างกรรมการพอได้ฟังชื่อเพลงครับโอ้โหเพลงนี้ยากนะใช่ผมบอกเลยเพลงนี้ยากมากเพราะมันมีทั้งเรื่องการร้องมันเป็นเพลงเอนเตอร์เทนอะแล้วก็ท่อนแรปเพลงนี้โคตรยากคือมันออกมามันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งหลายๆคนฮือฮามากเนาะมันเป็นเพลงที่หลายๆคนเอาไปเล่นใน TikTok เยอะมากต้องบอกต้นฉบับทำได้ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นพี่ไม่รู้ว่าน้องกดดันแค่ไหนแต่พี่รอดูเอาล่ะน้องๆพร้อมไหมครับพร้อมครับเยี่ยมเลยทำให้ทุกคนที่อยู่ในอัลฟาอารีนาแล้วก็ที่รับชมอยู่ทางบ้านให้ได้เห็นเลยครับถึงศักยภาพของเราว่าเราคู่ควรกับชื่ออัลฟาจริงๆเต็มที่ครับไปพบกันเลยนะฮะกับโชว์จากทีมอัลฟาครับนี่คือเพลงปล่อยจอยตื่นเต้นครับแต่ว่าจะไม่ทำให้ความตื่นเต้นมันเป็นอุปสรรคในการโชว์แน่นอนครับผมว่าผมให้ 60-70% เลยความตื่นเต้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมไม่เคยเต้นให้ใครดูเยอะขนาดนี้แล้วก็พี่แกงส้มก็พูดกดดันผมมากว่ารอดูผมเต้นอะไรเงี้ยต
ปัญหาเรื่องท่าเต้นที่ยังไม่ได้คลีนมากขนาดนั้น ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ 99.99% แล้วครับ รอไปดูในโชว์ดีกว่า พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็เป็น best performance อีกหนึ่งโชว์ในรายการให้ได้นะครับผม รอดูได้เลยปล่อยจอยอะของจริง เห็นเธอไม่ดูในใจ มีอะไรที่อยากเล่าให้เราฟังไหม ร้านเรายังเปิด all night จัดมาไม่ว่าเรื่องราวแบบไหน ระบายมาเลย เราคอยชงเธอไม่ต้องห่วงยาวๆได้เลย เราคอยเติมเธอไม่ต้องกลัว เมื่อวานเราก็เมาแค่ติดเผาแต่บ่เศร้าสักทีนั้นเด้อันนี้บ่ฮู้มาอะไรคืออย่างคือสิบ่ใจก็สอดแจ้งนำกันลุกโต ว่าต้องยามไม่ต้องไปพารานอยเฮามาซอยให้หมู่เฮาสำน้อยเฮามาจอยนำกันรถพวกลาคันสิมาก็ต้องยาวไปโซแจงวันนี้จัดไปคืนนี้มันใหญ่กว่าขึ้นกับคนรักคืนนี้ว่าไงปล่อยตัวแล้วมันปล่อยใจกันกับก่อนแท้ปล่อยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสวยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสวย สาวลุยเดินตามแต่วันเย็นพี่เห็นเลยถามไปไหนแม่รอขาดดาวนี่นะมีสาวหรือยังดุยขอรายกันหรืออะไรไม่รู้ ทั้งน้องแปมน้องแปมน้องแกงน้องแดนน้องนี่น้องแกล น้องโตน้องแกล้งว่างไม้ที่เบาไปเว้นด้วยกันนะรถเครื่องคันนะโอเค yes พระพายจะได้จะมาจะอุจจะอีตัวห้าวใจบ่ดีขอยังไว้ก่อนขอแต่งเบอร์ขอแต่งลายตัวห้าวบ่ใจละอ่อนตะตอนย้อนนี่กูใจคิดปากกูใจแค่เล่าแค่อู้แค่จับจะนั่นจะนี่มันชินอชินแน่อะฮะแค่ประเจ็บมาหุบต้นใดอันเนี้ยสี่พยังกี่วอยังไม่เป็นไฮโซไอ้ยินดีวันนี้จัดไปคืนนี้มันยังอีกไกลไปกับก่อนแท้คืนนี้ว่าไงปล่อยตัวแล้วมาประแจคืนกับก่อนนะปล่อยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสวยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสวยไหนเล่าไหนเล่าไอ้พูดไอ้พี่บอกเล่าไหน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 เล่าวันนี้จะไปคืนนี้มันยังอีกไกลไปก่อนคืนนี้ว่าไงปล่อยตัวแล้วมาปล่อยใจโอเคแล้วก่อนนะปล่อยจอยปล่อยจอยปล่อยจอยเฮ้ยใครไม่เอาเราไม่เอาเราไม่แค่ปล่อยจอยใครไม่เอาเราไม่แค่แค่ต้องไปสู่ ลอยจอยครับจากทีมอัลฟาโอ้โห น้องๆ เป็นการเปิดรายการของเราได้โชว์พิเศษแล้วก็จอยกันสุดๆกันไปเลยนะฮะ ปล่อยจอยไปเลย คือซานี้เนี่ย จอยเลย ผมเห็นนะ ให้ดาวทีละคนผมก็แอบดูเฮ้ยเขาชอบใครวะ สุดท้ายจบโชว์ให้ทุกคนเลย ให้ทุกคนเลย แล้วคนละหลาย ๆ ดาวด้วย คือหล่อมากเลยอ่ะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ทุกคนรู้หมดเลยว่ามุมตัวเองคืออะไร ต้องทำอะไร เฮ้ย ยูเป็นศิลปินกันไปเถอะพอแล้วไม่อยากเลือกแล้วเริ่ม สมจากสีอัลฟาจริงๆครับ ว้าว อันนี้เป็นวีคแรกที่เราได้ดูนะเรายังภูมิใจกันเลยนะ ตอนแรกจะเลือกว่าจะใครชอบที่สุดแต่ปรากฏเลือกไม่ได้ มันเหมือนกับต้องคอยดูทีละคนเลยเพราะทุกคนเด่นในแบบตัวเองวิลเลียมครับวิลเลียมไม่ต้องกังวลเรื่องเต้นเลยพอแล้ว ดีแล้วนัดทุก movement ของนัดมันเท่มากฟลุกเนี่ยสายตาเนี่ยต้องไปอยู่ที่ฟลุกเลยคือคาริสมาตาที่มองกล้องเข้ามาเนี่ยคือแบบนี่มองชั้นเลโก้เหมือนเรากินส้มตำแล้วเราโรยพริกอะเป็นตัวแสบที่คอยทำให้จานนี้มันแบบสไปซี่มากเลยอะสมศักดิ์ศรีครับผมมือให้ ขอบคุณครับพี่เต๋อ เลโก้นี่ตอนนี้ผมให้นัมเบอร์วันของผมเลยนะ สุดยอดเลยอะวิลเลียมร้องดีนะ แล้วก็เต้นได้ดีกว่าที่พี่คิดมากเลยไอช็อตที่มาแรปใต้นี่โคตรเท่เลย นัดหล่อมากในทุกๆมุมไอความหล่อนี่มันไม่เป็นความสามารถเหมือนกันนะแบทแมนบอกซูเปอร์พาวเวอร์ผมคือรวยอะนัดบอกเลยซูเปอร์พาวเวอร์ผมคือความหล่อ
ฟลุ๊กผมประทับใจมากเลยนะช็อตที่เขาขึ้นมาเต้นแทงขึ้นมาที่แบบนี่แหละคือเสน่ห์ของทีป๊อปอะทุกคนมีดีของตัวเองอยู่วันนี้นะครับแล้วก็ส่งพลังมาได้มากกว่าที่ผมคิดนะครับพี่ๆแต่ก็อาจจะชมกันไปบ้างแล้ว อันนี้เราอยากจะติเพื่อให้คุณยังสามารถอยู่บนเก้าอี้อัลฟาได้อย่างยาวนานเลโก้นะครับในเรื่องแดนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเลโก้เต้นอย่างเดือดพี่อยากให้ไปลองดูเรื่องร้องขึ้นมาอีกเราสามารถทำให้เสียงร้องของเราอะเพราะขึ้นได้อีกฟลุ๊กนะครับฟลุ๊กเป็นคนเดียวที่พี่รู้สึกว่าเราจอยแบบ 100% เต็มนัดนะครับเรื่องเต้นไม่มีปัญหาแต่พี่ยังอยากเห็นนัดในแบบอื่นเพิ่มเติมถ้าเทียบกับโชว์คุณและคุณครั้งที่แล้วมันมีความคล้ายกันอยู่อะรอดูที่มันแบบแตกต่างกว่านี้อีกวิลเลียมนะครับผมไม่เคยเห็นคุณเต้นมาเลยคุณทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจไปเลยเพราะวันนี้พี่จะเห็นบางโมเมนต์ของวิลเลียมที่รู้สึกว่าไม่รู้จะขยับอะไรดีมันจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆอยากให้ไปฝึกเพิ่มเติมเรื่องเต้นมันจะได้เหมือนเป็นหนึ่งอาวุธของเราไปเลยจริงๆวันนี้เรายังต้องวิ่งตามเพื่อนอยู่แต่โดยรวมครับอัลฟาสมศักดิ์ศรีจริงๆแล้วก็คงสแตนดาร์ดนี้ไว้นะครับแล้วคุณจะได้นั่งอยู่ตรงนี้ยาวๆครับผมสมกับการเป็นจ่าฝูงนะฮะทีมอัลฟาครับดีใจมากครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมา4 คนแบบถึงดึกๆดื่นๆไม่หลับไม่นอนกันนะครับตั้งใจมากๆสำหรับโชว์นี้แล้วได้ยินคำชมนี้ก็ชื่นใจแล้วครับเอาเป็นว่าปาร์ตี้เลยปล่อยจอยสุดๆโชว์ของอัลฟาจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับถึงเวลาของการแข่งขันของเหล่าเบต้าทั้ง4 ทีมจะต้องมาแข่งขันกันผ่านโจทย์เพลงไวรัลซึ่งจะมีเพียง2 โชว์ที่ดีที่สุดเท่านั้นครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบและหากทีมใดทำผลงานได้ยอดเยี่ยมที่สุดครับ1 ในสมาชิกของทีมนั้นจะถูกคัดเลือกให้เป็น Best Beta และมีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟาส่วน2 ทีมที่ไม่ได้ถูกเลือกจะต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะต้องออกจากการแข่งขันผ่านคะแนนโหวตของคุณผู้ชมทั้งประเทศนะครับตอนนี้ทีมแรกที่จะโชว์ต้อนรับกันเลยกับเบต้า V3 ครับLet's go let's go let's go เบต้า V3 เฮ้ย ก็ตอนที่รู้ว่าเป็นทีมแรกเนี่ยรู้สึกดีนะ เราจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองไปเห็นมาตรฐานทีมอื่นเขาไม่ได้เตรียมใจมาก่อนว่าจะเป็นโชว์ทีมแรกก็แอบตกใจอะ พร้อมขนาดไหนเต็มร้อยตามเพลงครับไม่มีใครมาต้านเราได้อยู่แล้วเพราะเรา ผมเป็นติ่งพิกซี่เลยอ๋อเหรอใช่ผมชอบมากเพลงนี้มันน่ารักมากเมโลดี้มันดีมากแล้วก็ท่าเต้นมันน่ารักมากนะครับไม่เคยเห็นผู้ชายเต้นมาก่อนเลยจะบอกว่าเพลงนี้คือมันดังมากนะนึกภาพไม่ออกจริงว่าเขาจะทำโชว์มาไงเพราะเพลงโคตรน่ารักแล้วยิ่งพอรู้ว่าใครเป็นคนร้องนะนี่เลยโดยเฉพาะตัวแรกเลยอะครั้งที่แล้วนี่โอ้โหแบบแรปอย่างเดือดแล้วอย่าว่านะชอบความล้นชอบนี่รอดูเลยว่าเขาจะน่ารักยังไงกับเพลงนี้เดี๋ยวรอดูเลยเต็มที่เลยค่ะอยากรู้ว่าจะต้านไหวไหมเบต้า V3 พร้อมไหมฮะพร้อมครับเอาให้เหมือนชื่อเพลงเอาให้เกินต้านนี่คือทีมเบต้า V3 ครับกับเกินต้านเตรียมตัวมาอย่างดีครับก็ซ้อมเต้นแล้วก็แบบซ้อมนอกรอบด้วยพร้อมขึ้นสเตจมากที่สุดครับการรู้สึกว่าการผ่านมาเยอะมากนะตั้งแต่วันที่แบบไม่ได้เลยว่ะจนมาวันนี้ที่แบบเรามั่นใจที่แบบอยากที่จะโชว์ในสิ่งที่เราแบบตั้งใจอย่ากลัวอย่าอะไรเราทำทุกอย่างที่เราซ้อมกันมาให้เหมือนห้องซ้อมมากที่สุดอยากให้คนดูได้รับความสดใสความน่ารักผสมความเท่ของโชว์เกินต้านนะครับที่เราซ้อมมาหรือทุกอย่างที่แก้ไขหรือพัฒนาวันนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะโชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับหลงเธออีกแล้วทุกทีที่หันมาเห็นเธอเมื่อไรหัวใจก็เริ่มอ่อนแอยิ้มมาอย่างนี้เสียอาการทุกทีฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอห่างใจเอาไว้ก่อนอดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใสคงต้านทำไมไหวฉันคงไปรักคน
แลและไว้ให้เธอเท่านั้นเธอนั้นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะเอาใจไว้โอ้ใครได้เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมาใจมันฟูไม่รู้ทำไมจะรักเธอให้สมกับที่เธอน่ารักไงห้ามใจเอาไว้ก่อนอดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไวก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนนี้เพราะคนหนึ่งก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใสคงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกก็เธอน่ารักอะคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าคิดถึงตลอดได้ตามเธอคงไม่อยู่ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใสคงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอกคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่แต่เธอคงไม่อยู่ ธรรมดา เบต้า V3 คือหน้ากากกับต้านไวรัสนะ แต่เบต้า V3 น่ารักต้านไม่ไหวจริงๆ คิดดัง สดใสไปเลย มาคิดตอนไหนคิดตอนเมื่อกี้ยืนคิดบุ๊กนี้อยู่ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เห็นยืนไหน Google อยู่เมื่อกี้ เอ้าต้องถามพี่แตมก่อนเลยคนแรก ในฐานะคนที่แบบว่าชอบเพลงนี้มากชอบวงนี้มาก ผมในมุมผมนะ ผมรู้สึกว่าพอเป็นเพลงที่เพราะขนาดเนี้ยเสียงมันจะทำภาพนิดนึงอะเราจะรู้สึกว่าเราฟังมากกว่าดูอะคนที่ร้องมีไดนามิกดี มันทำให้ภาพของคนนั้นดีไปด้วยอะซึ่งในโชว์เนี้ยมันคือการแล้วก็มิวสิกอีกคนหนึ่งมิวสิกใช่ไหมรู้สึกว่าการร้องมันอยู่อ่ะมันเอาอยู่นะครับคือเพลงที่ไพเราะขนาดเนี้ยแล้วเรามาเต้นให้น่ารักเนี่ยการร้องมันต้องแข็งแรงมากๆเป็นเมนร้องมันจะเด่นมากเลยแล้วผมรู้สึกว่าโชว์นี้มันยังเด่นไม่ครบทุกคนอ่ะเมนร้องจะเด่นกว่าทุกคนไปหน่อยแค่นั้นเองครับเพลงคือเกินต้านแต่โชว์เนี้ยสำหรับผมว่ามันเกินคาดเหมือนกันนะเกินคาดในมุมที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะบางคนรอบที่แล้วได้เห็นคนเดียวเนี่ยรอบนี้หายไปเลย บางคนรอบที่แล้วอยู่นอกสายตามอะไรคือแทบจะมองข้ามแล้ววันนี้คนนี้มีมุมนี้ด้วยนะโดดเด่นที่สุดคือการมีโวคอลเทคนิคที่ดีอยู่แล้วเบสิกดีอยู่แล้วพอเราจับมันไปใช้ในสิ่งที่มันใช่เหมาะทั้งวัยทั้งความเข้าใจทั้งเบสิกทั้งเทคนิคถูกที่ถูกเวลาถูกเทคนิคต่างๆมันจะชายนิ่งมากวันนี้การเด่นมากเลยครับมิวสิกเนี่ยมีเสน่ห์เลย คือชายนิ่งเลยตอนที่แบบกล้องจับหนูแล้วหนูแบบเล่นนิดหน่อย มีลูกเล่น พิมลูกคือมั่นใจแบบไม่มีเบรกเลยอะ ลูกคือความมั่นใจของแม่ที่แบบว่าก็ฉันมั่นใจอะคราวนี้พอมันอยู่ในเพลงมันเลยสดใสลูก พอมันไม่มีเบรกมันเต็มที่มันไม่รู้หรอกว่าเราจะหล่อมุมไหนหรือไม่หล่อมุมไหนแต่หนูน่ารักอะเคนจิกับบิ๊กเกอร์น่ารักนะลูกแต่วันนี้พี่นีรู้สึกว่าแรงหนูน้อยไปหน่อยพอมันเป็นอะไรที่เป็นท่อนของหนูที่หนูจะต้องต่อยฮุกแรงๆจะต้องดึงคนเข้าไปในโชว์ของเราแล้วอย่างเงี้ยมันยังมาไม่ได้มันยังมาไม่ถึงเขตตอนไม่ร้องอ่ะหรือตอนที่ไม่ได้อยู่ในพาร์ทของการเต้นอ่ะเขตรู้เปล่าว่าเขตน่ารักมากนะแต่มันมีบางอย่างลูกที่เวลาตอนที่ร้องหรือตอนที่โชว์เหมือนเขตตีกรอบตัวเองอ่ะไม่ทลายกำแพงนั้นออกมาเขตต้องหากำแพงนั้นให้เจอพี่รู้สึกเหมือนที่พี่ซันนี่บอกเลยเขตจะมีกำแพงของความพยายามคิดว่าเฮ้ยเราต้องดูดีแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรจะไม่ต้องคิดแล้วเวลาเราอยู่บนเวทีถ้าแค่อันนี้ได้อ่ะโหเขตจะแบบโคตรของโคตรหล่อพวกท่อนที่ไม่ได้ร้องหรือท่อนที่แบบอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยโหโคตรมีเสน่ห์เลยพอเป็นท่อนตัวเองมันเหมือนแบบกังวลมันมีความรู้สึกว่าต้องกลับมาเป็นตัวเองละมันมีความแบบ1 2 3ท่อนชั้นแล้วนะอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะซึ่งจริงๆมันตัดทิ้งได้เลยเราเอนจอยกับโชว์ได้เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนที่พี่ซันนี่บอกว่ามีกำแพงเพราะด้วยความที่เขตเนี่ยเป็นคนชอบคิดมากชอบคิดแทนคนอื่น กลัวคนอื่นจะวิจารณ์ว่าแบบว่าเราเป็นยังไง แต่ว่าทำเต็มที่แล้วครับ มันแบบมันอิ่มเอมอะเฮ้ยที่เตรียมมาเราทำทุกอย่างเหมือนที่เราตั้งใจให้มันเกิดขึ้นได้แล้ว ช่วงหน้าพบกับโชว์ของเบต้า V1 ที่ทำให้อัลฟาอารีนาต้องสั่นสะเทือน บอกเลยว่าส่งผลกระทบต่อบัลลังก์อัลฟาได้พอสมควรเลยนั่นแน่ นึกว่าโชว์อัลฟา รอติดตามสักครู่เดียว Criminals beware. These top agents are coming for you. Side by side, Bright Wind concert. This Christmas, Bright Wind is back. Tôi là สูตินรีแพทย์เหรอวะ มึงอ่ะคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องบอดี้ของผู้หญิงอะที่สุดในประเทศนี้แล้วนี่มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปีและไอ้รูปพวกเนี้ยกำลังจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ มึงพามันมาที่นี่ทำไมวะ กูไม่ฟังอะไรจากคนทรยศเพื่อนถึงมันเว้ย ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัสวาร์ปทุกวันจันทร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น.ไม่ว่าใครจะว่ายังไง อย่าก้มหน้า อย่าหันหลัง มึงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ย ถ้ามึงยุ่งกับน้องสาวกูอ่ะกูกระโดดถีบยอดหน้ามึงแน่ ถ้าการที่หนูมาเรียนที่นี่จะทำให้พี่อึดอัดมาก หนูก็คงช่วยอะไรพี่ไม่ได้หยุด ออกไปให้ไกลๆเลยนะ จะหายไปเลยก็ได้หรือจะตายไปเลยก็ได้ ครอบครัวหนูจะไม่ไปไหน แล้วก็จะไม่ยอมตายด้วย ส่วนพี่จะไปไหนก็ไป ผมอยากเหลือใครสักคนในชีวิตที่ผมไว้ใจได้ ผมขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมพี่เลิกยุ่งกับของขวัญได้ปะ ติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 ย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 4:30 น.อย่ากลัวเลยนะฟ้าจะพายเราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอหากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลยว่าฉันคนนี้จะอยู่เพื่อเธอแค่คนเดียว มันไม่ได้เป็นถั่ว ก็มันไม่ใช่ถั่วไงคะ มัน ก็เลยไม่เป็นถั่ว มันเหมือนขนมไส้มะพร้าวอ่ะ ใช่แล้วมันมีเส้นใยแบบ อ๋อเป็นหนึ่งมีส่วนผสมของมะพร้าวด้วย เขาบอกเมื่อกี้บอกว่ามีมะพร้าวกับฟ้าอันนี้ เอา อี แล้วไหน โม่เอาอยู่แล้วโอ้โห ปลาช่อนผัดฉ่า ผัดชาอะไร ผัดฉ่าลา ชาลาเผ็ดชาลา ส่วนมึงเป็นปลาช่อนผัดเผ็ดนะ เผ็ดอะไร เผ็ดอีกี นี่ปลาช่อนผัดมาแล้ว เผยเที่ยวไทย กูไปฟังเพลงย้อนหลังวงเรามา แม่งเล่นไม่แน่สักเพลงเลย ถึงเวลาแล้วที่วงเราอ่ะต้องหาคนเพิ่ม สวัสดีครับ ผมสาว ไม่เจอกันแป๊บเดียว ได้ข่าวว่าเป็นประธานนักเรียนไปแล้วเหรอ มือกีตาร์เพลงร้านวิวมึงลองไปชวนมันเข้าวงดิ กูจะพาพวกมึงไปฮอตเวฟเอง ถ้ามึงยังเป็นหัวหน้าวงอยู่ ชาติเนี้ยก็ไม่มีทางชนะฮอตเวฟหรอก ก็ไอ้ซาวมันเป็นหัวหน้าได้ดีกว่ากูจริงๆอ่ะ งั้นกูขอลาออกจากวง นี่แม่งโคตรโอกาสทองมึงเลยนะเว้ย ก็แปลว่ามึงจีบมันได้เต็มที่ มันมีแฟนได้ ติดตามชมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 รักเธอไม่ได้บอกตัวเองให้จำไว้รักเธอไม่ได้แม้อยากรักสักเท่าไรรักของเธอและฉันคงเป็นได้เพียงแค่ฝันใช่ไหมแค่อยากรักยังไม่ได้เลย กูจะมาสมัครเป็นอาสาเล่นเปียโนที่เนี่ย มึงกลับไปก่อนก็ได้นะ มาเต้นให้กำลังใจเพื่อนกันหน่อยดีกว่า จะเริ่มฝึกภาษาจีนเนี่ยต้องเริ่มจากการจำคำศัพท์ก่อนนะ ชื่อช็อปเปอร์ ชื่อปาล์ม ฟังเพลงอะไรอยู่ ขอฟังด้วยได้ไหม นี่มึงสังเกตกูด้วยเหรอ นึกว่าสนใจแต่แม็กกี้ ไปดิช่วย
ติดตามชมเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และทาง YouTube GMM TV พร้อมกันทั่วโลก Criminals beware. These top agents are coming for you. Side by side, Bright Wind concert. This Christmas, Bright Wind is back.กูเป็นสูตินรีแพทย์เหรอวะ มึงอ่ะคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องบอดี้ของผู้หญิงอะที่สุดในประเทศนี้แล้วนี่มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปีและไอ้รูปพวกเนี้ยกำลังจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ มึงพามันมาที่นี่ทำไมวะ กูไม่ฟังอะไรจากคนทรยศเพื่อนถึงมันเว้ย ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัสวาร์ปทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่ม กูไปฟังเพลงย้อนหลังวงเรามา แม่งเล่นไม่แน่นสักเพลงเลย ถึงเวลาแล้วที่วงเราอ่ะต้องหาคนเพิ่ม สวัสดีครับ ผมสาว ไม่เจอกันแป๊บเดียว ได้ข่าวว่าเป็นประธานนักเรียนไปแล้วเหรอ มือกีตาร์เพลงร้านวิวมึงลองไปชวนมันเข้าวงดิ กูจะพาพวกมึงไปฮอตเวฟเอง ถ้ามึงยังเป็นหัวหน้าวงอยู่ ชาติเนี้ยก็ไม่มีทางชนะฮอตเวฟหรอก ก็ไอ้ซาวมันเป็นหัวหน้าได้ดีกว่ากูจริงๆอ่ะ งั้นกูขอลาออกจากวง นี่แม่งโคตรโอกาสทองมึงเลยนะเว้ย ก็แปลว่ามึงจีบมันได้เต็มที่ มันมีแฟนได้ ติดตามชมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย กลับเข้าสู่ Project Alpha ครับในรอบ Survival Beta กับการต่อสู้เพื่อเป็นโชว์ที่ดีที่สุดครับ โชว์แรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเบต้าทีมต่อไปครับที่จะขึ้นมาทำการแข่งขันต้อนรับกันเลยกับเบต้า V1 ครับV1 โอ้โหแค่คอสตูมก็ได้ฟีลมีธีมแล้วเนาะใช่ไหมมีความคูลๆแต่ก็ซ่อนแบบลุกเล่นด้วย ก็แบบตื่นเต้นอะทุกครั้งที่ขึ้นเวทีก็ตื่นเต้นตลอดก้าวมาก็ตื่นเต้นแล้วอะทุกอย่างมันสั่นมากก็ต้องควบคุมสติให้อยู่ รู้สึกวันนี้หล่อมาก วันนี้มากับเพลงอะไรฮะ Money Honey ครับผม Money Honey โอ้เป็นยังไงครับกรรมการพอได้ฟังชื่อเพลงนี้ คือเพลงนี้เป็นการร่วมงานของทั้งศิลปินที่อยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วก็เป็นการร่วมงานกับศิลปินที่เป็นศิลปินไทยแต่ว่าเดบิวต์ที่เป็นวงของเกาหลีนั่นก็คือมินนี่นั่นเองจะบอกว่าเพลงนี้มันยากนะเพราะว่าคุณต้องร้องมีทั้งแรปด้วยมีทั้งร้องด้วยนะครับแล้วเพลงนี้โหตอนที่เขาปล่อยมาเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นคือวิวพุ่งกระฉูดมากนะครับวันนี้รอดูเลยเพราะว่าต้องเป็นทั้งพี่ก๊อฟ F Hero เนาะมีทั้ง Your Boy TJ เดี๋ยวรอดูเลยว่าคุณจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้าแดนอยู่เดี๋ยวนะบอกว่ามาเอาเลยเอาล่ะไปพบกันเลยนะครับกับโชว์จากทีมเบต้า V1 ครับกับ Money Honey พร้อมวันนี้พร้อมมากอยากจะบอกพี่ๆในทีมว่าแบบผมภูมิใจในตัวทุกคนมากก็เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากตั้งแต่ร้องเต้นจนถึงวันนี้คิดว่าเราพร้อมมากๆพร้อมที่จะเป็น best show ของอาทิตย์นี้ครับ ทีมเราทำได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวมั่นใจโชว์ไปให้คนเห็นว่าทีมเราจะเป็น the winner ของวันนี้ Slowly at night ไม่มีคนสักคนไหนดีมากบอกเป็นพันที่ปลิวว่อนมากมายแต่ทำไมมันยังเงาไม่มีใครให้ talk to มีแต่กันไม่มี you แค่มีเธออยู่ข้างๆ my room wanna be with you ถ้าเข็มขัด Air Max สุดที่ tailor made เป็น rap style มัน Kanye West นั่งมัน Mercedes แบงค์ฟอนต์หนามันละ10
ultimate สร้อยที่คอมีเพชรแต่ทั้งหมดทำไมมีเธอก็ feel the emptiness ฉันอยากขึ้นสูงกว่าเอเวอเรสต์ให้ชื่อฉันมีซีนจนวันที่เธอจากไปใจมันปวดร้าวถึงชีวิตไม่อาจทั้งเธอด้วยเดสหรือว่ากระเป๋าของเซลลีนเพราะว่ามงกุฎคงไม่มีค่าถ้าหากว่าคิงไม่มีกี่ล้านฉันก็ไม่แลกกี่ล้านฉันก็ไม่แลกกับเธอโอ้ baby เธอไม่ค่าไม่มีค่าไม่มีเท่าไรก็ฉันเข้าไป feel ให้มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอก็เท่านั้นโอ้ baby รู้แล้วว่าฉันต้องการแค่เท่านี้ you know my name with you baby แค่เธอก็พอนั่งนับตังค์ในบัญชีวันทูทีวิววังสวีทที่ดูดีมองเห็นฟูจิแต่ไต้แวนดำ LV สะท้อนแสง UV กลับมีน้ำตาบอกเธอ come back to me สกุลเงินรูปีดอลลาร์ยูโรมีเธอร่วมนามสกุลแมติดบูโรไม่เจอต้องคิดนูโวแค่นี้มันก็ดูโอเพราะเธอคือสิ่งที่ค่าบนโลกทั้งใบและพลูโตที่ชายโง่งมทำผิดและถลำลึกวันที่เธอจากไปได้แต่นั่งจมและเพิ่งสำนึกทุกสิ่งที่ฉันนึกว่าต้องชนะและนั่งบัลลังก์สุดท้ายเมื่อพบว่าไม่มีเธอฉันนั่งร้องไห้บนไม่มีใครให้ talk to I can't smile without you เธอต้องการฉันน้ำ my blue oh I want is you กี่ล้านฉันก็ไม่แลกให้กับเธอได้ที่ไหนไม่มีเท่าไรก็ฉันเข้าไป with you ไม่มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอก็เท่านั้น oh baby รู้แล้วว่าฉันต้องการแค่เท่านี้ you know my name with you baby แค่เธอกี่ล้านฉันก็ไม่แลกให้กับเธอได้ที่ไหนไม่มีเธอไม่ค่าไม่มีเท่าไรฉันเข้าไป with you ไม่มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอก็เท่านั้น oh baby รู้แล้วว่าฉันต้องการแค่เท่านี้ you know my name with you baby แค่เธอก็พอ ตายแล้ว เบต้า V1 ครับ Money Honey เดือดมาก ๆ บนเวทีนี้บอกเลยว่าส่งผลกระทบต่อบัลลังก์อัลฟาได้พอสมควรเลยนั่นแน่ โอ้โห พี่โตตอนจบถึงกับปรบมือเลยอ่ะ โอ้ยนึกว่าโชว์อัลฟาคนละแบบครับโชว์อัลฟาที่ผ่านมาเราดู4คนเด่นในแบบของตัวเอง แต่ผมพูดถึงทีมเวิร์กนะ พูดถึงดูโอเวอร์ออลนะ ผมชอบโชว์นี้มาก ความที่เราดูแล้วรู้สึกว่ามันเด่นไปหมดไม่รู้จะมองใครอย่างเงี้ยมันดีเพราะว่าในเวลาเราทำโชว์ด้วยกันมันควรต้องเป็นแบบนั้น วันนี้ทุกคนดูหล่อมาก พี่นั่งอยู่เนี่ยพี่ได้ยินตากล้องเขาบอกโอ้โหทำไมเด็กสมัยนี้มันหล่อขึ้นมากได้ยินจริงเขาพูด ตากล้องนะ ตากล้องพูดเลย แมนๆแท้ๆเลยนะ ตอนเด็กๆเรายังดีดลูกแก้วเขาพูดผมได้ยินพี่พูดจริง คนแรกเขาพูดถึงเลยฮงวันนี้คุณสุดยอดมาก คุณเอาอยู่มากสายตาคุณดีและการแรปของคุณดีอังเปาวันนี้ดูหล่อมากเหมือนกัน ปรับนิดนึงพอแรปเนี่ยพี่ว่าโทนมันสูงไปหน่อยมันอาจจะกดโทนและไดนามิกให้มันไม่แหลมขนาดนี้ให้มันลงมานิดนึงอีกคนหนึ่งที่ดูโผล่ขึ้นมาเลยคืออาชิพูดตรงๆคือชื่ออาชิอาทิตย์ที่แล้วเรายังคุยกันเราไม่ได้พูดถึงเยอะขนาดนั้นแต่วันนี้เราเห็นเราหันมามองกันว่าโอ้โหวันนี้คนนี้เด่นมากทายวันนี้คุณพี่สันนี่จะกรี๊ดแตกอยู่แล้วเนี่ยดูหน้าพี่สันนี่วันนี้คุณดีมากวันนี้ดีมากแต่ทุกคนเนี่ยขอปรบมือให้เลยว่าโชว์เนี่ยดีมากเหมือนอาทิตย์นี้ได้ดูโชว์อัลฟาสองโชว์โอ้โห ผมก็รู้สึกแบบกดดันนิดนึงครับว่าเขาก็เพอร์ฟอร์มดีจริงอย่างที่กรรมการว่าโหดีเหมือนกันนะคือตอนแรกไม่คิดว่ามันขนาดเนี้ยเหมือนรู้สึกตังหิดแล้วว่าโอ้โหที่นั่งกูสั่นแล้วอะไรเงี้ย ผมสามารถพูดถึงวงนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถูกไหมผมว่า ไม่มีเวลาให้ขนาดนั้น มันดีมากเลย กระชับ อาชีสุดยอดว่ะอาชีแม่งมาจากไหนวะเนี่ยอาชีแม่งแบบ คือจังหวะที่แบบเงยหน้าขึ้นมาเนาะพี่แตมเนาะ โอเคกูชอบวง คำเดียวเลยนะ พี่ซื้อบัตรหลุม ชื่อบัตรหลุมทุกคนดีหมดไทม์ทุกครั้งที่ไทม์ออกมาร้องนี่พี่กรี๊ดเหมือนกันนะปุ้ยร้องดีมากแชมป์น่ารักมากคนที่ผมเพิ่งค้นพบก็คืออังเปาบทเขาเยอะมากเลยนะครับเขามีปีนแล้วหล่นลงมาแล้วก็ปุ๊บผมรู้สึกว่าอินเนอร์เขาได้มากอ่ะเขาเหมือนเฟลิกซ์วงสเตย์คิดแล้วอ่ะแต่ว่าเสียดายเสียงเขาตอนนี้เขายังแรปยังไม่ได้เป็นแรปเปอร์อ่ะคงก็จะเป็นแบบสายคูลๆนะเท่ๆแต่ว่าคุณเป็นแบบเหมือนไอ้ก๊อฟแบบแค่มันมีความแบบเอ็กซ์ซีฟออกมามันอาจจะแบบเป็นเสน่ห์ที่คุณไม่เหมือนใครเลยครับผมเมนอังเปาเนี่ยครับ
พี่ซานี้ไม่หยุดยิ้มเลย เมนไทม์ค่ะ เฮ้ย เลือกเมนกันเหรอ เลือกเมนเหมือนกัน แต่จริงๆ พี่จะบอกนะ ถ้าค่ายเนี่ยจะรับพวกหนูไปทำอีกวงก็ไม่ผิด มันลงตัวอ่างเปาเนี่ยมาในคาแรคเตอร์ที่แบบแรปอาจจะต้องฝึกเพิ่มนะลูกอย่างที่พี่ๆเขาบอก แต่หนูมีความดุดันฮงมีความเฟียสแชมป์มีความน่ารักอาชิคืออยู่หล่อเท่มาเลย เงยหน้าขึ้นมาฟาดพี่ได้เลยแบบโอเค บัตรหลุมเอาไป หลุมมา ทำออกมาคือแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอ่ะคือหนูออกมาแล้วหนูรู้ว่าหนูต้องเป็นแบบไหน ร้องไปหน้าอะไรคือดีไปหมดตุ้ยจริงๆข้อดีตุ้ยเยอะมากนะร้องเต้นและจำไว้นะลูกนะลูกหล่ออยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องรูปหน้าเราจะเย่เกหรือจะเหนื่อยหรือจะอะไรทำมันออกมาให้เต็มที่เท่าที่ทำได้เลยเพราะตอนเนี้ยหนูแบบครบมากทีมงานมีเวลาให้ผมคอมเมนต์เท่าไหร่ครับ นั่งเครียดนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดีไปหมดเลยอะเวลาผมจะดูเคมีแล้วผมรู้สึกว่าเคมีของกลุ่มเนี้ยมันได้มากมันกลายเป็นว่าเหมือนเราดูวงหนึ่งวงขึ้นมาแล้วอะคนที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นลีดเดอร์ได้อาชิคุณมีความเป็นลีดเดอร์สูงมากคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะแต่คุณเอาอยู่ทุกการสื่อสารแค่คุณเงยหน้าคือตายอะหลังจากนั้นคุณไม่ต้องพยายามจะโดดเด่นแต่คุณโคตรโดดเด่นมันไม่ได้หาได้ง่ายๆในเด็กที่เป็น beginner อันนี้พูดตรงๆคือมันคุณมีสิ่งนี้แล้วอะผมโคตรเซอร์ไพรส์เลยอะสิ่งที่ผมบอกกับตัวเองเลยนะถ้าผมทำวงหนึ่งวงผมขอจองฮงเป็นเมนแรปได้ไหมโอ้เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าเสน่ห์ของคุณอะมันไม่ได้มีแค่การแรปอะการเต้นของคุณการสื่อสารของคุณผ่านการใช้ร่างกายมือไม้ท่าทางคือมันพอดีไปหมดเลยอะแล้วเสน่ห์คุณมันพุ่งมากของตุ้ยพี่จะแนะเสริมจากพี่ชนิดนิดเดียวตุ้ยแค่ต้องสื่อสารให้มากขึ้นนะครับตั้งใจเกินไปอะตั้งใจที่จะโชว์เกินไปตั้งใจที่จะให้คนแบบมองฉันสิดูฉันสิมากจนเกินไปตุ้ยแค่สื่อสารกับสิ่งที่กำลังร้องอยู่แค่นั้นเลยแล้วตุ้ยจะใช้นิ่งได้มากกว่านี้อีกผมเห็นด้วยพี่โตครับนี่คือโชว์อัลฟาอีกหนึ่งโชว์สุดยอดมากจริงยอดครับเบต้า V1 ครับเยี่ยมยอดมากๆกับโชว์เมื่อสักครู่นี้กับ Money Honey ผมรู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆมากๆครับตอนที่ผมได้ขึ้นไปแสดงข้างบนพร้อมกับเพื่อนผมว่าได้รับ energy เต็มๆก็รู้สึกดีที่แบบได้โชว์มันออกไปแล้วมันคลอดออกไปแล้วแบบรู้สึกว่าถ้าวันนี้เต็ม100ก็คงให้แบบ120 200 500ไปเลยยังเหลืออีก 2 ทีมที่พร้อมจะมาขึ้นแย่งชิงตำแหน่งโชว์ที่ดีที่สุดประจำสัปดาห์ไม่มีช่องโหว่เลยอ่ะเหมือนพี่ดูศิลปินกำลังถ่าย MV อยู่จะเข้มข้นขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาดผมว่าคนเรามีมูลค่าชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เกิดละเพราะฉะนั้นคนต้นทุนต่ำๆอย่างผมเนี่ยถ้าไม่พึ่งทางลัดก็หมดสิทธิ์ลืมตาอ้าปากทำงานแทบตายมึงได้เงินมาแค่เนี้ยสงสัยต้องเป็นทาสมันตลอดชีวิตแน่เพราะเว็บพนันที่พวกมึงโกงกูไปอ่ะค่าเสียหายเท่าไหร่10 ล้าน10 ล้านเหรอเข้าใจนะจ๊ะคือแกมีปัญหากับมันอ่ะแล้วทำไมถึงทำงานกับมันอีกอ่ะมันชื่อสัตว์มันบอกว่ามันจะปลดหนี้ให้เราถ้าเรายอมทำงานกับมันถ้างั้นต้องฉลองหน่อยแล้วแหละที่ฟ้าลิขิตให้เรามาเจอกันถ้าเราทำแอปหนึ่งขึ้นมาเนี่ยที่สามารถเรียกเด็กได้ก็ไม่ต้องเสียค่าในหน้าเลยและที่สำคัญนะแกใช้โรงแรมเราเนี่ยเป็นที่ทำงานได้เลยเป็น co-working space อะไรอย่างนั้นนะเราจะรวยกันใช่ปะจบเดือนละ300,000มาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้แล้วเราจะใช้ชื่อแอปว่าอะไรตอนที่ลูกค้าจะจองเราอ่ะเขาจะใช้คำนี้เว้ยครับพอดีผมได้ยินชื่อทักครับมาจากเพื่อนนะครับแคปอยู่ที่ไหนไอวงการเนี้ยถ้าใครไปขัดขามันนะรับรองให้โดนเก็บเรียบแน่อย่าคิดไม่ซื่อกูเชี่ยนี่มันแฟนมีชัด
ผมไม่ได้เรียกว่าทำโทษเว้ยเขาเรียกว่าพยายามฆ่า ถ้างานนี้ไปได้สวย ชีวิตพวกเราก็จะดีขึ้น แต่กลับกันถ้ามันเละพวกเราก็คงจะจบเฮ กูไปฟังเพลงย้อนหลังวงเรามา แม่งเล่นไม่แน่นสักเพลงเลย ถึงเวลาแล้วที่วงเราอ่ะต้องหาคนเพิ่ม สวัสดีครับ ผมสาว ไม่เจอกันแป๊บเดียว ได้ข่าวว่าเป็นประธานนักเรียนไปแล้วเหรอ มือกีตาร์เพลงล้านวิว มึงลองไปชวนมันเข้าวงดิ กูจะพาพวกมึงไปฮอตเวฟเอง ถ้ามึงยังเป็นหัวหน้าวงอยู่ ชาติเนี้ยก็ไม่มีทางชนะฮอตเวฟหรอก ก็ไอ้ซาวมันเป็นหัวหน้าได้ดีกว่ากูจริงๆอ่ะ งั้นกูขอลาออกจากวง นี่แม่งโคตรโอกาสทองมึงเลยนะเว้ย ก็แปลว่ามึงจีบมันได้เต็มที่ มันมีแฟนได้ ติดตามชมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนทุกวันศุกร์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM 25เลย์แม็กซ์เอ็กซ์ตร้าครันช์กรอบแน่นกับแผ่นยักษ์มันสะใจทุกคำเลย์แม็กซ์เอ็กซ์ตร้าครันช์ธรรมดาโลกไม่มัน กลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาครับในรอบ Survival Beta และตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะได้พบกับการแข่งขันของทีมต่อไป ไปพบกันเลยกับ Beta V4เราโชว์หลังจากมันนี่ฮันนี่ใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเพลงมันค่อนข้างจะแบบตัดมูดกันเลย แล้วก็เขาทำไว้ดีมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบก็งานหนักอยู่ครับ เราซ้อมมาเยอะพอสมควรนะครับแบบพร้อมโชว์มากครับวันนี้ ถ้าให้คะแนนความพร้อมของทีมผมเต็ม100ใช่ไหมครับ มันไม่พอครับเพราะมันเกิน100ไปแล้วครับ พวกคุณมีกัน 5 คนครับ ครับใช่ คิดว่าเป็นข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ก็คิดว่าภาพมันก็น่าจะแบบแตกต่างจากทีมอื่นด้วยครับ ใช่ เพราะว่านับแล้วได้ 5 ใช่ ด้วยแนวเพลงครับ ด้วยแนวเพลง 3 กรุ๊ปครับผม เป็นเพลงอะไรครับ สุรุปกาตาประเทศครับ เป็นไงกรรมการพอได้ฟังชื่อเพลงครับ เพลงนี้ ร้องยากนะ ร้องยากมา ร้ ก องยากเพราะเหมือนโน้ตมันหลากหลายมันใช่ ใช่ มันจะสวิตช์ระหว่างเสียงจริงกับเสียงหลบไปมาตลอดเวลาทั้งเพลงเลย พอมันเป็นเพลงที่เพราะเนี่ยที่สำคัญเลยคือต้องเน้นร้องให้ดี เพลงนี้มันเป็นเพลงที่สุดยอดแห่งปี 2022 เลยของ Spotify แสดงว่าเป็นเพลงที่เราได้ยิน cover มาอย่างเยอะ ถามตัวเองว่าทำยังไงให้เพลงนี้ที่คนเขาอาจจะได้ยินกันมาหลายเวอร์ชันแล้วทำไงให้มันเป็นเวอร์ชันของเรา โฟกัสกับตรงนี้เยอะๆนะครับ โอเค รอดูครับ ไปพบกันเลยนะครับ นี่คือสุลูปกาตาปาเฮในเวอร์ชันของเบต้า V4 ครับ ฟีดแบ็กจากคุณครูคือในเรื่องของบล็อกกิ้งที่มันเป๋ๆในเรื่องของความพร้อมกันหรือเจาะรายบุคคลอะไรเงี้ยครับตามสิ่งที่คุณครูเขาสอนมาให้ช่วยกันดู กลับไปทวนบล็อกกิ้งที่เราได้ใหม่ด้วย แล้วก็ในเรื่องของฟีลลิ่งที่มันจะค่อยๆเบลนด์พวกเราให้เข้ากันครับ ในเวอร์ชันที่เอามาทำใหม่เนี่ยเราก็อยากจะให้เขารู้ว่าแบบเพลงนี้มันก็เอามาเต้นได้นะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ส่ง energy ได้เหมือนกัน โชว์พวกเราเป็นฟิลอบอุ่น แต่มันจะอุ่นจนคุณนั่งไม่ติด มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนเช้ากว่าวันไหนสดใสกว่าทุกวันต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอโชว์ยิ้มไปหนึ่งทียิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจฉันไงและเธอไม่ต้องท
ำทรงและสายว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนพันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้นหัวใจให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้นขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไปคิดถึงเพียงแค่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใดหมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน Cause every time you make me smile yeah ooh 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 yeah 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 ถึงจะมีคนที่อยู่บนโลกเป็นล้านมีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น Oh baby oh คนดีและฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไปคิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใดหมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรตอนลอยบนฟ้าแสนไกลเธอได้มากกว่าถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจมันมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน เบต้า VC เยี่ยมยอดมาก ๆ เป็นโชว์ที่น่ารักมาก ๆ เลยนะฮะ แต่สิ่งที่สังเกตได้ กรรมการดูแบบว่าเหมือนตั้งใจดูตั้งใจชม เหมือนวิเคราะห์ยังไงไม่รู้ฮะดูอะไรอยู่ พี่แต้มครับ ถ้าจะถามว่าประทับใจอะไรจากโชว์นี้ก็น้องก็ดูฝึกซ้อมกันมาหนัก คนที่ค่อนข้างจะเตะตามผมคือนิวเอิร์ธนะครับเขาเป็นคนที่การร้องและโอเวอร์ออลดีมากนะครับ ผมว่าเป็นโชว์ที่น่ารักครับ แต่ว่าพอเพลงเนี้ยมันทุกอย่างมันเบาไปหมดเลย พี่รู้สึกว่ามันอยู่ที่การตีความของเพลงนี้ด้วย ท่อนฮุกมันบอกว่าอะไร ฉันขอให้เธอได้โปรดจำไว้ว่าฉันไม่เคยหายไป เฮ้ย ไม่เคยหายไปนะเว้ย ตากับการร้องมันต้องออกแล้วว่าจำไว้นะฉันไม่เคยหายไป ฉันอยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้แค่นี้หมดเลย เพลงมันเบา มันเพราะมันไม่ผิดนะ แต่แค่พี่ว่าตีความถ้ามันแข็งแรงกว่านี้มันจะอิมแพคได้มากกว่านี้ เพราะนี่มันคือเวทีโปรเจกต์อัลฟาไง มันไม่ใช่เป็นแฟนมีตติ้ง มันคนละแบบกัน ชมก่อน เสียงดีทุกคน แต่ยังดีไม่พอ ต้องดีขึ้นไปอีกค่ะ ในเมื่อเป็นเพลงร้องเนาะ ตอนนี้ลูกดีเฉพาะการแยกออกมาเป็นตัวบุคคล กล้องจับคนนี้ดี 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 จับคนนี้ดี จับคนนี้ดี แต่พอรวมกัน จริงๆมันมีเก้าอี้ให้4ใช่ไหมมันจะต้องมี4แต่วันนี้ลูกคือจ่าฝูงทั้ง5ตัว แต่เป็น5ตัวที่แยกกันไปคำรามศัตรูลูกไม่อยู่ด้วยกันน่ะเพราะลูกไม่อยู่ด้วยกันศัตรูไม่กลัวแล้วนะตอนเนี้ยลูกยังสะกดพี่ไม่ได้ยังสะกดพี่4คนให้แบบเขม่งตาดูลูกไม่ได้มันก็ยากนะลูกสิ่งที่ต้องทำเพิ่มคือเมื่อไหร่ที่เราทำงานเป็นทีมอะลูกเป็นทีมลูกสามัคคีมันต้องมองตากันรู้ว่าใครจะไปทางไหนใครจะทำอะไร ในเมื่อทุกคนเป็นทีมทุกคนดีอยู่แล้วครับแต่จะทำยังไงล่ะให้ทีมลูกมันแข็งแรงกว่านี้เพราะวันนี้ลูกไม่มีความเป็นจ่าฝูงอยู่ในทีมเลยคุณพิชานิครับพี่แกงส้มครับ คือแดนเข้าไปเหรอเมื่อกี้คือแดนเข้าไป แดนมาแล้วครับ ใครแดนออกมาดิ ไม่อยากให้เขาเก่งขึ้นในทุกเวทีนะ มันเป็นโชว์ที่ดี แต่เป็นโชว์เดี่ยวที่ดีมากครับใช้คำนี้ก่อนมันเดี่ยวดีนะมองแต่ละคนโอ้ทุกคนมีของหมดเลยแต่สิ่งที่ผิดพลาดที่สุดของโชว์นี้นะครับคือการสื่อสารทั้งสื่อสารกันเองและสื่อสารให้คนดู ถ้าคุณไม่เชื่อในการสื่อสาร as a team นะโชว์นี้ก็จะไม่มีประโยชน์เลยเพราะเพลงนี้ท่าไม่ได้ยากเลยนะท่าไม่ยากแต่มันไม่พร้อมกันเลยซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากมันเหมือนเราอยู่คนละบ้านแล้วซ้อมแยกแล้วสุดท้ายมันรวมกันแล้วมันเหมือนไม่มีเวลามาเบลนด์ให้มันเข้ากันอะแล้ววันนี้ผมว่ามันจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับทุกคนเลยเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าคุณได้ไปต่อนะคุณต้องคลาสทีมอีกคุณก็ต้องรู้แล้วว่าการทำงานเป็นทีมเป็นยังไงผมหวังว่านี่จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้คุณสู้ต่อไปได้นะครับผมแล้วก็หวังว่าถ้าทุกคนรอดนะวันนี้คุณจะต้องดีขึ้นมากกว่านี้ผมรอดูครับขอบคุณครับ
คือถ้าเทียบกันตอนซ้อมดีกว่า พี่กรรมการเขาเหมือนไม่ได้รับ energy ที่เราพยายามจะส่งไปก็เลยแบบผิดหวังนิดนึงครับผมรู้สึกแย่มากที่สุดท้ายเราก็ยังทำมันออกมาได้ไม่ดีในเรื่องของการสื่อสารที่มันแตกต่างกันมากเกินไปเนี่ยครับคิดว่าในทีมคุยกันดีแล้วครับแต่มันอาจจะยังไม่ดีพอครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 ทีมด้วยกันเบต้า3 ทีมช่วงหน้าครับมาติดตามกันกับเบต้าทีมสุดท้ายจะเข้มข้นขนาดไหนช่วงหน้ากับโปรเจกต์อัลฟาครับช่วงหน้าพบกับโชว์สุดท้ายจากทีมเบต้า V2 จะเจอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น ผลงานของพวกเขาจะชนะใจกรรมการและก้าวขึ้นมาเป็นโชว์ที่ดีที่สุดได้หรือไม่ รอติดตามสักครู่เดียว Criminals beware. These top agents are coming for you. Side by side, Bright Wind concert. This Christmas, Bright Wind is back.กูจะมาสมัครเป็นอาสาเล่นเปียโนที่เนี่ยมึงกลับไปก่อนก็ได้นะ มาเต้นให้กำลังใจเพื่อนกันหน่อยดีกว่า จะเริ่มฝึกภาษาจีนเนี่ยต้องเริ่มจากการจำคำศัพท์ก่อนนะ ชื่อช็อปเปอร์ ชื่อปาล์ม ฟังเพลงอะไรอยู่ขอฟังด้วยได้ไหม นี่มึงสังเกตกูด้วยเหรอ นึกว่าสนใจแต่แม็กกี้ ติดตามชมเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และทาง YouTube GMM TV พร้อมกันทั่วโลก กูเป็นสูตินรีแพทย์เหรอวะ มึงอ่ะคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องบอดี้ของผู้หญิงอะที่สุดในประเทศนี้แล้ว มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปี และไอ้รูปพวกเนี้ยกำลังจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ มึงพามันมาที่นี่ทำไมวะ กูไม่ฟังอะไรจากคนทรยศเพื่อนอย่างมันเว้ย ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัสวาร์ปทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง มันไม่ได้เป็นถั่ว ก็มันไม่ใช่ถั่วไงคะมันก็เลยไม่เป็นถั่ว มันเหมือนขนมไส้มะพร้าวอ่ะ ใช่มันมีเส้นใยแบบ อ๋อเป็นหนึ่งมีส่วนผสมของมะพร้าวด้วย มาบอกเมื่อกี้บอกว่ามีมะพร้าวกับฟ้าอันนี้อีโม่เอาอยู่แล้ว โอ้โห ปลาช่อนผัดฉ่า ผัดชาอะไร ผัดฉ่าลา ชาลาเผ็ดชาลา ส่วนมึงเป็นปลาช่อนผัดเผ็ดนะ เผ็ดอะไร เผ็ดดีกี นี่ปลาช่อนผัดมาแล้วเผยเที่ยวไทย แค่อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือเปล่าเมื่อฉันได้พบเธอพลาดคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหวอย่ามาท้าแนบชิดเข้ามาเพียงสบตาพาให้เคลิ้มไปอีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธออย่ากลัวเลยนะฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอหากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลยว่าฉันคนนี้จะอยู่เพื่อเธอแค่คนเดียว AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย กลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในรอบ Survival Beta ครับ และตอนนี้ถึงเวลาของเบต้าทีมสุดท้าย ไปพบกันเลยครับกับเบต้า V2 ครับ
อนหลับมาเต็มอิ่มแล้วก็เตรียม energy มาเพื่อวันนี้แล้วครับผมว่ากลุ่มเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเตรียมตัวมาดีมากครับแล้วก็พร้อมมากๆสำหรับโชว์วันนี้เรามั่นใจแล้วก็พร้อมมากๆที่จะขึ้นเวทีแล้วแบบตอนนี้เลยชนะแน่นอนวันนี้พูดเลยพกความมั่นใจมาเท่าไหร่ฮะ100 200 300 400 500 600 700 800 900 โอ้รวมกันหลายพันเลยโอ้โหเป็นยังไงมันเป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้กับการที่ได้เห็นโชว์ของทีมอื่นๆแล้วเมื่อไหร่จะได้โชว์สักที ใช่จะได้โชว์สักทีนะเมื่อไหร่จะได้โชว์สักทีใช่ไหมฮะเอาโชว์อะไรมาให้กรรมการได้ดูครับโชว์เพลงของเรานะครับเป็นเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนครับเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอ่ะกรรมการเพลงนี้เป็นไงฮะยากง่ายยังไงมันไวรัลยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเพลงนี้นะแบมมียอดวิวถึง164 ล้านดูอะไรคะดูข้อมูลดูข้อมูลเป็นเพลงที่ฮิตมากนะแต่ฮิตจริงครับฮิตมากเวลาไปดูทีรีเบิร์ดเล่นเนี่ยโหคนร้องกันทั้งฮอลล์นะครับซึ่งคุณคิดว่าไงครับอ๋อโยนมาง่ายๆเลยเนาะผมคิดว่าวันนี้ผมจะได้เห็นเพลงนี้ในเวอร์ชั่นเมื่อกี้มีโชว์อัลฟา1โชว์อัลฟา2ผมอยากเห็นโชว์อัลฟาที่3ได้ไหมลองดูพร้อมดูนะพร้อมค่ะมันมีฟิชเจอริ่งมิลลิด้วยนะใช่ใช่แล้วก็เป็นโทนเหมือนเสียงสูงด้วยไม่รู้ว่าเขาจะปรับเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอคนไหนจะเป็นมิลลิเสียงสูงในทีมนี้เอาเบต้า V2 พร้อมจะเป็นโชว์ในฟิลอัลฟาให้กรรมการได้ดูไหมครับพร้อมไหมครับเอาให้เต็มที่นะทีมสุดท้ายแล้วนี่คือทีมเบต้า V2 ครับกับเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจุดใหญ่ๆจริงๆมันโดนแก้ตั้งแต่วันแรกๆเลยครับมันทำให้แบบทีมเราเป็นทีมเวิร์กมากเลยครับจุดเล็กๆตรงที่มาทีหลังแล้วก็ค่อยๆแก้มาทีละอย่างจนทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเป็นสเต็ปไปแต่ละวันที่เราซ้อมกันนะครับก็คือจะมีการคุยเหมือนบางวันเนี่ยครับเราก็จะเรสประเด็นขึ้นมาว่าโอเควันนี้เราจะดูเรื่องท่าเต้นเราก็วันนั้นเราก็จะเจาะเรื่องท่าเต้นทีละคนว่าคนนี้ติดอะไรไหมหรือคนนั้นติดอะไรไหมอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละปัญหาในแต่ละวันพร้อมที่จะแบบว่าแสดงความสามารถให้ทุกคนได้ดูครับเพราะพวกเราเตรียมกันตั้งใจซ้อมตั้งใจเต้นกันมากตั้งใจแบบซ้อมร้องอะไรให้แบบว่ามีแรงมากพอที่จะเต้นแล้วก็แบบว่าฟีลลิ่งอะไรรู้สึกว่ามันสนุกความพร้อมของทีมก่อนขึ้นโชว์วันนี้นะครับผมรู้สึกว่าทุกคนพร้อมกันมากเลยถ้าจะมีปัญหาก็คงมีน่าจะมีปัญหาที่ดีเกินไปเลยฝากบอกทีมอื่นนะครับถึงแก๊งเพื่อนเล่นจะดูน่ารักดูสดใสแต่ก็พร้อมจะไปเล่นทีมอื่นเหมือนกันครับหยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยรู้สึกดีจนที่เป็นแค่เพื่อนกันร้องดีมากเลยอ่ะหยุดไว้แค่นี้นั่นแน่ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้นเลิกทำหาเสมอทุกคืนวันมากเกินกว่าเพื่อนคุณจะเป็นดีนะไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเองยังไงที่เล่นแบบนี้นั่นมันแปลว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหนได้แค่เคยคิดจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินแต่ทนไว้บอกฉันที่จะยังไงเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกว่านั้นอีกฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวยังไงเล่นเกินไปเล่นอยู่เล่นเกินไปเล่นคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันชีวิตยังมีสิ่งมากกว่านั้นได้เด้งั้นเธอจะเป็นสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกคนเอก่อนนอนเพื่อนแบบไหนโดนผัวแล้วบอกหอมเรื่องไม่แน่ใจเอาน้ำมากในตลอดเวลาที่ฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มาก่อนใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าจะรักนี้ไปฉันแบบเพลอใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริงแต่เธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่รู้สึกแค่เป็นเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่คุณคิดอะไรที่เราชิดมารู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะไว้บอกฉัน
คือไม่รู้นะว่าจะเพื่อนเล่นหรือมันเล่นเพื่อนหรืออะไรแต่ทีมนี้ไม่ได้มาเล่นๆแน่ๆฮะทีมนี้ไม่เล่น เอาอีกแล้วนะ ยืน เล่นตรงนี้อีกแล้ว ใช่ยืนครุ่นคิดอยู่โหก็ดูสีหน้ากรรมการสิครับ ดูแบบออกรสชาติมากพี่แกงส้ม พี่ขอชมเลยพี่รู้เลยว่าน้องซ้อมกันมาหนักมาก ข้อดีของทีมนี้นะ ทีมเวิร์กดีมากๆ แล้วเรารู้สึกเลยว่าสกิลเต้นทุกอย่างมันถูกบาลานซ์ให้เท่ากันมากอะซึ่งมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์คือมันยากมากนะกับการมีเวลาเท่านี้แต่น้องซิงค์กันมากอะทุกท่าเต้นทุกอันมันแบบคมไปหมดเลยอะแล้วมันมีท่าหลายอันที่แบบทำพร้อมกันได้ไงวะแล้วมันพอทำพร้อมกันปุ๊บแล้วมันอิมแพกอะมันแบบเฮ้ยคุณคือหนึ่งวงที่แบบทุกคนเด่นเท่ากันหมดทุกคนมีคาริสมาเท่ากันหมด energy เท่ากันหมดคุณสามารถพาเราไต่ขึ้นไปจนถึงช่วงที่คุณกระโดดไฮแบบเฮ้ยอะเซอร์ไพรส์ส่วนตัวเลยอะทำได้ไงโหสุดยอดครับโอ้นี่ตอนนี้ที่รอคอยใช่ไหมฟังจากพี่แกงส้มมาแล้วต่อเลยพี่ซานี่ครับ ดีมากเลยลูกดีมากมากๆเลยอ่ะนั่งยิ้มไม่หุบเลย มันเป็นธรรมชาติแล้วมันสดใสมากมันเซอร์ไพรส์ตรงที่มันโผล่ทุกคนคือถ้าให้พี่ถามว่าแบบอันนี้ใครดีที่สุดพี่ตอบไม่ได้แต่พี่บอกได้เลยว่าหนูดีทุกคนแล้วร้องแข็งแรงด้วยเมื่อกี้พี่ไม่รู้สึกว่าเหมือนหนูมาประกวดเลยอ่ะพี่บอกพี่แกงว่าเหมือนพี่ดูศิลปินกำลังถ่าย MV อยู่ขอบคุณที่ทำโชว์ดีๆให้พี่ดูนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับรับคำชมต่อเนื่องเลยนะพี่แต้มครับไม่มีช่องโหว่เลยอ่ะไม่มีช่องโหว่เลยอ่ะไม่มีรอยรั่วเลยครับมันเล่าเรื่องด้วยนะเมื่อกี้จริงมันเล่าเรื่องด้วยอ่ะในขณะที่กรแบบว่ามันแรปแบบสแวๆอยู่ก็เขาก็ไปทางเงี้ยแล้วมันน่ารักมากเลยอ่ะมันแบบทุกอย่างมันมีสตอรี่แล้วเรารู้สึกว่าเราดูได้ไม่เบื่อสมมติถ้ามันอยู่ใน YouTube ผมก็จะแบบเปิดซ้ำๆไปเรื่อยๆครับยินดีด้วยว่าพวกคุณเพอร์เฟกต์ว่ะโตครับ วันนี้เรามีโชว์อัลฟาโชว์ที่ 3 แล้วครับเรามาในบรรดาเพลงที่เราฟังทั้งหมดวันนี้นะครับบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากสุดหลายคนที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้อยู่ในเรดาร์เลยวันนี้โผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยคนหนึ่งที่ขอปรบมือให้เลยเดี่ยวครั้งที่แล้วพูดตรงๆพี่ก็รู้สึกเท่านี้กับเดี่ยวก็คิดว่าโอเคอะไรเงี้ยพอมาดูวันเนี้ยโอ้โหวันนี้คุณคนละเรื่องเลยenergy มันเป็นลีดเดอร์ที่ดึงทุกคนว่าเฮ้ยไปด้วยกันมันเริ่มที่เราชอบความที่เต้นแล้วไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงอะไรเลยคือหน้าเหงื่อทุกอย่างแต่ enjoy มากสุดยอดขอบคุณที่มาทีเดียวทีเดียวในใจก็คือแบบว่ายกมือไหว้แล้วก็แบบเหมือนเราทำสิ่งที่ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำไม่ได้แต่ว่าสำเร็จในความคาดหวังของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณเบต้า B2 ด้วยที่ทำอย่างเต็มที่แล้วก็โอ้โหกรรมการชื่นชอบมากๆแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ชอบเช่นเดียวกันนะเอาล่ะตอนนี้เชิญกลับประจำที่ได้เลยครับขอบคุณครับ พอจบผมรู้สึกปลื้มปริ่มอะเหมือนทีมผมมันเป็นครอบครัวเรารู้สึกว่าเราอยากทำโชว์นี้ให้มันเป็นที่น่าจดจำของพวกเราบทสรุปมันคือแบบความสุขของเรานี่แหละครับที่เรามีบนเวทีที่มอบให้เขาซึ่งเราก็มีความสุขกับโชว์เรามากผมเลยคิดว่าแบบพี่เขาคงจะรู้สึกถึงความสุขนั้นเหมือนกันผมคิดว่าเราสามารถทำให้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดได้และหนึ่งในทีมเราต้องเป็น Best Beta คือตอนนี้เราได้เห็นเบต้าทั้ง4ทีมโชว์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่กรรมการจะต้องเลือก2โชว์ที่ดีที่สุดที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป2โชว์นั้นจะเป็นโชว์ของทีมไหนช่วงหน้าครับกลับมาลุ้นพร้อมๆกันกับ Project Alphaช่วงหน้าถึงเวลาตัดสินโชว์ของเบต้าทีมใดจะได้ผ่านเข้ารอบและใครคือ7คนที่ไม่ได้ไปต่อจะเป็นคนที่คุณรักหรือไม่รู้ผลโหวตพร้อมกันสักครู่เดียว ผมว่าคนเรามีมูลค่าชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เกิดละเพราะฉะนั้นคนต้นทุนต่ำๆอย่างผมเนี่ยถ้าไม่พึ่งทางลัดก็หมดสิทธิ์ลืมตาอ้าปากทำงานแทบตายมึงได้เงินมาแค่เนี้ยโห
สงสัยต้องเป็นทาสมันตลอดชีวิตแน่ เพราะเว็บพนันที่พวกมึงโกงกูไปอ่ะค่าเสียหายเท่าไหร่10 ล้าน10 ล้านเหรอเข้าใจนะจ๊ะ คือแกมีปัญหากับมันอะแล้วทำไมถึงทำงานกับมันอีกอะ มันชื่อสัตว์มันบอกว่ามันจะปลดหนี้ให้เรา ถ้าเรายอมทำงานกับมัน ถ้างั้นต้องฉลองหน่อยแล้วแหละ ที่ฟ้าลิขิตให้เรามาเจอกัน ถ้าเราทำแอปหนึ่งขึ้นมาเนี่ยที่สามารถเรียกเด็กได้ก็ไม่ต้องเสียค่าในหน้าเลย และที่สำคัญนะ แกใช้โรงแรมเราเนี่ยเป็นที่ทำงานได้เลยเป็น co-working space อะไรอย่างนั้นนะ เราจะรวยกันใช่ปะ จบเดือนละ300,000มาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้แล้วเราจะใช้ชื่อแอปว่าอะไร ตอนที่ลูกค้าจะจองเราอ่ะ เขาจะใช้คำนี้เว้ย ครับ พอดีผมได้ยินชื่อทักครับมาจากเพื่อนนะครับแคปอยู่ที่ไหน ไอ้วงการเนี้ย ถ้าใครไปขัดขามันนะ รับรองว่าโดนเก็บเรียบแน่ อย่าคิดไม่ซื่อกับกูแล้วกันเชี่ยนี่มันแปลมีชัดๆ ผมไม่ได้เรียกว่าทำโทษเว้ยเขาเรียกว่าพยายามฆ่า ถ้างานนี้ไปได้สวย ชีวิตพวกเราก็จะดีขึ้น แต่กลับกันถ้ามันเละพวกเราก็คงจะจบเฮ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง อย่าก้มหน้า อย่าหันหลัง มึงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ย ถ้ามึงยุ่งกับน้องสาวกูอ่ะ กูกระโดดถีบยอดด้ามมึงแน่ ถ้าการที่หนูมาเรียนที่นี่ จะทำให้พี่อึดอัดมาก หนูก็คงช่วยอะไรพี่ไม่ได้หยุด ออกไปให้ไกลๆเลยนะ จะหายไปเลยก็ได้หรือจะตายไปเลยก็ได้ ครอบครัวหนูจะไม่ไปไหน แล้วก็จะไม่ยอมตายด้วย ส่วนพี่ จะไปไหนก็ไป ผมอยากเหลือใครสักคนในชีวิตที่ผมไว้ใจได้ ผมขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมพี่เลิกยุ่งกับของขวัญได้ปะ ติดตามชมรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Upกลับเข้าสู่ Project Alpha ครับกับรอบ Survival Beta จากเบต้าทั้ง 4 ทีมจะมีเพียง 2 ทีมเท่านั้นครับที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็มีความคาดหวังที่อยากจะให้ทีมตัวเองเข้ารอบ ถ้าถามว่าทีมเราจะผ่านเข้ารอบไหมผมว่าผ่านเข้ารอบแน่นอน ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบเราทุกคนทำเต็มที่แล้ว คิดว่าผ่านไหมคิดว่าผ่านได้แน่ๆเพราะว่าไอ้ที่เขาบอกคือมันเป็นทีมเวิร์กซึ่งก่อนหน้านั้น4 ทีมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย และทีมเบต้าที่ทำผลงานได้ดีที่สุด 2 ทีมจะเป็นทีมใด ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ จากพี่โตครับ ทีมเบต้าทีมแรกที่จะได้เข้ารอบนะครับ คือเบต้า V1 ครับ ยินดีด้วยครับน้องๆทำไมถึงเป็น V1 ครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ผมว่านี่เป็นทีมที่เสียงของกรรมการทุกคนเห็นกันตรงกันเลย เพราะว่า performance การร้องการเต้นทีมเวิร์กทุกอย่างลงตัวมาก อย่างที่บอกเลยว่าพี่บอกว่านี่คือโชว์ของ Alpha ดีๆ1โชว์ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณครับพี่โตครับและยินดีด้วยนะครับกับเบต้า V1 ครับ เป็นทีมที่เขารู้สึกโล่ง ไม่ต้องคิดอะไรมากก็โล่งก็แบบว่าอย่างน้อยก็ไม่มีใครแบบในทีมเราที่ต้องออกจากรายการครับ และตอนนี้เหลืออีก 1 ทีมเท่านั้นครับที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ขอเชิญฟังจากพี่แกงส้มครับ และเบต้านะครับ ทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปก็คือ
ต้า V2 ครับ อยากถามเหตุผลจากกรรมการครับ เหมือนที่พี่ซันนี่บอกเนาะ ถ้าเกิดเป็นพลุเนี่ยใหญ่ๆมาทีม V1 ใช่ไหม ทีมนี้เหมือนแบบเม็ดกระเทียมอะแต่เขามาเรื่อยๆ เขามาพร้อมเพรียง แล้วเขามาด้วยทีมเวิร์กที่ดีมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าเขาเหมาะสมแล้วที่เขาจะได้เข้ารอบสำหรับ V2 ครับ เยี่ยมมากนะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งครับกับ V2 เข้ารอบไปเลยฮะ หลังจากที่ผ่านเข้ารอบแล้วใช่ไหมครับ ผมก็รู้สึกว่าโอเคเราผ่านแล้ว เราก็ดีใจมากๆแต่คือเราแบบอึ้งอยู่แบบเอาจริงเหรอเราได้จริงๆเหรอก็แบบก็คือดีใจตอนนี้คือพูดไม่ออกมันดีใจครับว่าเราตั้งใจและผลของความตั้งใจผลของการซ้อมคือทำให้เราเข้ารอบมาได้ และนี่คือเบต้าทั้ง 2 ทีมครับ ที่ไม่ได้ถูกเลือกให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นั่นหมายความว่าเส้นทางในรายการของพวกเขาทั้ง 11 คน จะถูกตัดสินด้วยการโหวตของผู้ชมทั้งประเทศครับ ซึ่งเราได้ทำการเปิดโหวตไปเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครับและปิดโหวตวันที่ 11 ธันวาคมเวลาประมาณ 2 ทุ่มครับซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีเบต้าที่ต้องออกจากการแข่งขันถึง 7 คนด้วยกันครับนั่นหมายความว่าจะมีเพียง 4 คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อและเบต้าคนแรกที่ได้ไปต่อในรายการคือ A22 พิมพ์ครับ พิมรู้สึกดีใจมากอยากขอบคุณแล้วก็จะสัญญาว่าพิมจะทำให้เต็มที่ และคนต่อไปที่ได้ไปต่อคือ A21 ออตโต้ โตรู้สึกแบบเอาจริงตอนแรกก็รู้สึกช็อกแล้วก็แอบเสียใจด้วยว่าเหมือนคนมันใกล้หมดลงเรื่อยๆแล้วแบบเพื่อนเรายังไม่มาเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกช็อกแล้วก็แต่ก็จริงๆเราก็รู้สึกดีใจด้วยที่แบบมีคนโหวตให้เราครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วย คนที่ 3 ที่ได้ไปต่อ เขาคนนั้นคือ A23 พัดครับ พอรู้ว่าตัวเองเข้ารอบคือตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากครับแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ เพราะด้วยความที่ในความรู้สึกนะฮะรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่เคยคาดหวังไว้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้คะแนนโหวตพัดจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังที่ได้ให้โอกาสพัดได้แสดงศักยภาพต่อไปครับผม และคนสุดท้าย เขาคนนั้นคือ A17 Music ครับ ผมไม่คิดว่าแบบจริงๆอ่ะว่าจะเป็นตัวเองอ่ะพอได้ยินชื่อตัวเองจริงอ่ะมันวูบไปช่วงสั้นๆเนี่ยแบบวูบไปเลยอ่ะแล้วก็กลับมาพุ่งพร้อมน้ำตาไหลเลย และตอนนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง 7 คนด้วยครับ ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ เอาล่ะ ขอเชิญกรรมการเชื่อว่ามีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆทั้ง 7 คนที่วันนี้ไม่ได้ไปต่อกับโปรเจกต์อัลฟาครับเชิญพี่โตครับ นี่มันคือเกมแข่งขันหนึ่งในชีวิตอะชีวิตทุกคนวันหนึ่งก็ต้องเรียนรู้จากการโดนปฏิเสธเพื่อเราจะได้กลับไปปรับปรุงเพื่อเราจะได้พัฒนาไปข้างหน้า มันแค่เป็นหลักไมล์อันนึงในชีวิตที่เราต้องเดินผ่านชีวิตจริงก็คือวันที่คุณออกไปจากนี้แล้วคุณพัฒนาตัวเองต่อ หวังว่าจะได้เจอกันบนเวทีคอนเสิร์ตหวังว่าจะได้นั่งดูน้องๆคนเนี้ยทำตามความฝันตัวเองนะครับสู้ๆนะครับติดตามครับ โอเค จะบอกว่าไม่ต้องเสียใจก็ไม่ใช่ว่ะ พี่ยังเสียใจเลยอ่ะ ถ้าเสียใจก็เสียใจให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอีก เราก็ทำให้เต็มที่ครับ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณพี่แซมครับพี่
สามีฮะ บอกตรงๆว่าเสียดายหลายคนมากๆเลยค่ะ อย่าท้อนะ วันนี้ไม่ใช่วันของเราแต่ว่ามันต้องมีแน่นอนครับ ขอบคุณที่พยายามมาถึงรอบนี้ครับ ขอบคุณครับ พี่แกงส้มครับ เสียใจให้เต็มที่อย่างที่พี่แตมบอกครับ แล้วลุกขึ้นมาให้เร็วครับ แล้วเดินไปข้างหน้าให้เร็วครับ ต่อให้วันนี้คุณอาจจะแค่ออกจากเวทีนี้เร็วกว่าเพื่อน แต่ไม่ได้แปลว่าปลายทาง คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในอนาคตครับผมสู้ๆครับ ขอบคุณกรรมการครับ ถามความรู้สึกน้องๆกันหน่อย มีใครอยากจะพูดอะไรไหมฮะ ความรู้สึกตอนนี้ อยากจะขอบคุณเพื่อนๆครับที่เราก็ฝึกด้วยกันมานานแบบนานมาก กว่าที่จะมาเป็น27 คนเราแบบก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่แบบคอยซัพพอร์ตคอยฝึกมาด้วยกันนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนามาเยอะแล้วก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำดีที่สุดครับ ก็รู้สึกขอบคุณรายการโปรเจกต์อัลฟามากๆเลยนะครับที่ได้ให้โอกาสผมแล้วก็ทุกๆคนได้มาแสดงศักยภาพของตัวเองนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสครับแล้วก็จะรอดูความสำเร็จของทุกคนครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ก็ขอบคุณรายการโปรเจกต์อัลฟาที่แบบเห็นศักยภาพของผม คืออย่างน้อยมันแบบได้ยืนอยู่ตรงนี้มันก็ภูมิใจแล้ว เชื่ออย่างยิ่งว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับน้องๆ และแน่นอนอนาคตอีกยาวไกล จงภูมิใจที่มาถึงวันนี้ได้จริงๆ ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับ แล้วก็จงทำเต็มที่ต่อไปจะได้ไม่ต้องเสียดายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็อยากให้ออกจาก Alpha Arena ด้วยความภาคภูมิใจ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเบต้าทั้ง 7 ครับ ไม่อยากให้น้องแบบตกรอบอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันจะไม่ได้เจอกันทุกวันแบบนี้แล้วผมก็เลยแบบเสียใจนิดหน่อย คุณผู้ชมครับ การแข่งขันในรายการนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยคือคะแนนโหวตจากผู้ชมทั่วทั้งประเทศนี่แหละครับ เพราะทุกคะแนนโหวตของพวกคุณจะทำให้ผู้เข้าแข่งขันที่คุณรักได้อยู่ต่อในรายการต่อไป ฉะนั้นติดตามให้ดีครับสำหรับการเปิดโหวตในรอบต่อไปว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และช่วงหน้าครับถึงเวลามาลุ้นกันว่าเบต้าทีมใดจะได้เป็นทีมที่ดีที่สุดและใครจะได้เป็น Best Beta ที่จะมีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟาครับกลับมาพบกันช่วงหน้ากับโปรเจกต์อัลฟา ช่วงหน้าจะมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นโชว์ที่ดีที่สุดและมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าใครคือ Best Beta คนแรกที่จะได้สิทธิ์ขึ้นมาท้าชิงตำแหน่ง Alpha เดี๋ยวกลับมาติดตามไปพร้อมๆกันสักครู่เดียว ผมว่าคนเรามีมูลค่าชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เกิดละเพราะฉะนั้นคนต้นทุนต่ำๆอย่างผมเนี่ยถ้าไม่พึ่งทางลัดก็หมดสิทธิ์ลืมตาอ้าปาก ทำงานแทบตายมึงได้เงินมาแค่เนี้ยสงสัยต้องเป็นทาสมันตลอดชีวิตแน่ เพราะเว็บพนันที่พวกมึงโกงกูไปอ่ะค่าเสียหายเท่าไหร่10 ล้าน10 ล้านเหรอเข้าใจนะจ๊ะ คือแกมีปัญหากับมันอ่ะแล้วทำไมถึงทำงานกับมันอีกอ่ะ มันชื่อสัตว์มันบอกว่ามันจะปลดหนี้ให้เราถ้าเรายอมทำงานกับมัน ถ้างั้นต้องฉลองหน่อยแล้วแหละที่ฟ้าลิขิตให้เรามาเจอกัน ถ้าเราทำแอปหนึ่งขึ้นมาเนี่ยที่สามารถเรียกเด็กได้ก็ไม่ต้องเสียค่าในหน้าเลยและที่สำคัญนะแกใช้โรงแรมเราเนี่ยเป็นที่ทำงานได้เลยเป็น co-working space อะไรอย่างนั้นนะ เราจะรวยกันใช่ปะ จบเดือนละ 300,000 มาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้แล้วเราจะใช้ชื่อแอปว่าอะไร ตอนที่ลูกค้าจะจองเราอ่ะเขาจะใช้คำนี้เว้ย ครับ พอดีผมได้ยินชื่อทักครับมาจากเพื่อนนะครับแคปอยู่ที่ไหน ไอวงการเนี้ยถ้าใครไปขัดขามันนะรับรอง
โดนเก็บเรียบแน่ อย่าคิดไม่ซื่อกับกูแล้วกัน เชี่ยนี่มันแฟนมีชัดๆ ผมไม่ได้เรียกว่าทำโทษเว้ยเขาเรียกว่าพยายามฆ่า ถ้างานนี้ไปได้สวย ชีวิตพวกเราก็จะดีขึ้น แต่กลับกัน ถ้ามันเละพวกเราก็คงจะจบเฮ กูเป็นสูตินรีแพทย์เหรอวะ มึงอ่ะ คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องบอดี้ของผู้หญิงอะที่สุดในประเทศนี้แล้ว มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะ ที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปี และไอ้รูปพวกเนี้ยกำลังจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ มึงพามันมาที่นี่ทำไมวะ กูไม่ฟังอะไรจากคนทรยศเพื่อนอย่างมันเว้ย ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัสวาร์ปทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง กูจะมาสมัครเป็นอาสาเล่นเปียโนที่เนี่ย มึงกลับไปก่อนก็ได้นะ มาเต้นให้กำลังใจเพื่อนกันหน่อยดีกว่า จะเริ่มฝึกภาษาจีนเนี่ยต้องเริ่มจากการจำคำศัพท์ก่อนนะ ชื่อช็อปเปอร์ ชื่อปาล์ม ฟังเพลงอะไรอยู่ ขอฟังด้วยได้ไหม นี่มึงสังเกตกูด้วยเหรอ นึกว่าสนใจแต่แม็กกี้ ติดตามชมเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และทาง YouTube GMM TV พร้อมกันทั่วโลก มันไม่ได้เป็นถั่ว ก็มันไม่ใช่ถั่วไงคะมันก็เลยไม่เป็นถั่ว มันเหมือนขนม โออิชิกรีนทีทำจากใบชาเขียวแท้ที่มีทาเคชิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับของโปรเจกต์อัลฟาการแข่งขันในรอบ Survival Beta Beta ทีมที่ดีที่สุดกับโจทย์ Viral จะเป็นทีมใดครับ ระหว่างทีม Beta V1 กับเพลง Money Honey หรือทีม Beta V2 กับเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน เราไปฟังการตัดสินจากพี่สแตมครับ ทีมที่ดีที่สุดในวันนี้คือทีม คิดว่าทีมเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้มาเล่นๆแบบที่บอกไปนะครับ ทีมเราเนี่ยสามารถจะขึ้นไปเป็น best performance ได้แน่นอนครับนาทีเนี้ยแบบฉันอยากให้เป็นทีมแชมป์อยากให้แบบเรียก V1 V1 ออกมา เบต้า V1 ครับ V1 ครับ พอประกาศว่าเป็นทีมผมรู้สึกดีใจมาก เดี๋ยวคืออย่างน้อยโกแรกเหมือนที่ผมบอกคือมันสำเร็จแล้วก็คือโชว์เราชนะ คือสมองมันคิดไปถึงเบสเบต้าแล้วอะเดาอยู่ว่าใครจะได้เบสเบต้าคนไหนควรจะเป็นสำหรับเราที่สุด นั่นหมายความว่า Best Beta ที่มีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟาจะถูกคัดเลือกจาก V1 เท่านั้นนะครับ ใครในทีม V1 จะได้เป็น Best Beta เชิญฟังจากพี่สานีครับ และ Best Beta คือ ไทม์ค่ะ Best Beta ครับ เชิญไทม์บนอารีนาได้เลย ตอนที่เป็นชื่อที่ตกใจคือหน้าเหวอเลยอะจนแบบมันแบบว่าไม่ใช่ไทม์เลยอะหน้าแบบคีปลุกไปอยู่แบบคูลๆบอยๆหลุดหมดเลย ทราบมาว่า ไม่ได้เอกฉันท์นะคะ ไม่ได้เอกฉันท์นะ ใช่ สำหรับ ครับ Best Beta ด้วยความที่ performance สูสีอะทั้งการเต้นการร้องสนุกเสน่ห์เรารู้สึกว่าของไทม์อะมันเมจิกโมเมนต์แล้วก็สกิลการร้องมันโดดเด่นออกมา ถ้าเราต้องเลือกระหว่าง 2 คนนี้ไทม์กับอาชิ เราเลือกไทม์
ตอนนี้ถึงเวลา Challenge ตำแหน่งอัลฟาแล้วล่ะครับ Best Beta สามารถเลือกอัลฟาคนใดก็ได้ 1 คนเพื่อทำการแข่งขัน และจะมีอัลฟาอีก 1 คนครับ ที่ถูกบังคับลงแข่งในรอบนี้ ผู้ที่ทำโชว์ได้ดีที่สุด 2 คนเท่านั้น จะได้กลับสู่ตำแหน่งอัลฟาส่วน 1 คนที่เหลือจะต้องกลับไปเป็นเบต้าฟังจากอัลฟาก่อนดีกว่าอัลฟาทั้ง 4 มีอะไรอยากจะพูดคุยกับ Best Beta ไหม อยากจะบอกพี่ไทม์นะครับว่า ลองเลือกดูอะไรที่คุณไม่เคยได้เห็นคุณก็จะได้เห็นนะ ถ้าเลือกผมก็จะขึ้นมายากหน่อย เพราะว่าผมไม่ลุกครับ ถ้าเลือกผมอะพี่ ผมบอกเลยนะ เอาลงยากนะจะเลือกเหรอ ถ้าไม่คิดว่ามาท้าผมแล้วมันจะเสียเวลาก็จัดมาครับกำลังหาแอร์ไทม์อะครับ อยากโชว์พอดี ตอนนี้ถึงเวลาของ Time แล้วครับ Best Beta และอัลฟาที่คุณเลือก Challenge คือ นัดครับ นัดครับ แทงถูกด้วยแทงถูก ผมพอจะรู้อยู่ว่าเขาจะเลือกผมอะเหมือนเขาส่งสายตาให้ผมอยู่ ที่เลือกท้าชิงนัด เพราะว่าเราแบบใกล้เคียงกันอะคิดว่าถ้านัดลงมาแล้วไทม์ไปเสียบตรงนั้นอะก็ดูเป็นทีมเหมือนกันก็ดูเป็นอัลฟาได้ เรามาทำโชว์เดี่ยวแข่งกันเดือน่าสนุกดี แต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะยังมีอัลฟาอีก 1 คนที่จะถูกบังคับลงมาแข่งขันในรอบนี้ คืออัลฟาที่มีคะแนนโหวตสะสมจากผู้ชมทั้งประเทศน้อยที่สุด คนนั้นก็คือ A08 ฟลุกไม่ลุกครับ โดนจนได้ บอกว่าไม่ลุกก็ให้ลุกมาจนได้ ก็แบบก็มาดิฮะแบบพร้อม 3 คนนี้ต้องมาแข่งขันกันถามกรรมการความรู้สึกของกรรมการตอนนี้ที่เห็น 3 คนนี้บนเวทีแห่งนี้ต้องมาแข่งเดียวกันรู้สึกยังไงกันบ้าง ผมจะมาตั้งแต่ 8 โมงเลย แค่เห็นก็อยากให้ถึงอีพีหน้าแล้วตอนนี้ไม่ไหวละคือมันเดือดมาก ร้องก็ได้ ใช่ เต้นก็ได้ หน้าตาองค์ประกอบก็ได้ ก็ฟัดกันให้ได้แล้วกัน สมจากสีทั้ง 3 คน อย่างที่ชานี้บอกเลย ร้องเต้นคาแรคเตอร์ทุกอย่างดีหมด รอดูเลยครับ ทั้ง 3 คนนี้สัปดาห์หน้าจะต้องแข่งขันทำโชว์เดี่ยวเต็มรูปแบบจะมีเพียง 2 คนเท่านั้นครับที่จะกลับเข้าสู่ตำแหน่งอัลฟาส่วน 1 คนที่เหลือจะต้องกลับไปเป็นเบต้านอกจากนั้นแล้วความพิเศษในสัปดาห์หน้ายังไม่หมดครับรายการยังมีโชว์พิเศษอีก 1 โชว์มาให้ได้ชมกัน ซึ่งก็คือโชว์ Popular Vote โดยจะคัดเลือกจาก 4 ผู้เข้าแข่งขันที่มีคะแนนโหวตสูงสุดครับนั่นก็คือ A26 ตุ้ย A02 อังเปา A05 แชมป์และ A22 พิมพ์ครับ และสิ่งสำคัญอย่างสุดท้ายที่อยากจะแจ้งให้ทราบครับคือการโหวตรอบต่อไปกำลังจะเปิดขึ้นครับในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งซึ่งก็คือวันนี้ทันทีที่รายการจบเลยครับและจะปิดโหวตในวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมเวลา 6 โมงเย็นครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการโหวตกันได้นะฮะที่ gmmtvprojectalpha.com นอกจากนั้นครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการเรียลิตี้การฝึกซ้อมการเตรียมตัวของเหล่าผู้เข้าแข่งขันได้ในรายการ Alpha Lab ทาง YouTube Channel Project Alpha และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทั้ง 20 คนได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยครับสำหรับสัปดาห์หน้าตำแหน่ง Alpha จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่กลับมาติดตามกันได้ครับกับรายการ Project Alpha ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดกับการแข่งขันสุดเข้มข้นในรอบ Challenge Alpha การท้าชนของไทม์จะสามารถแย่งชิงบัลลังก์จ่าฝูงจากนัดและฟลุกมาได้หรือไม่ ติดตามพร้อมกันใน Project Alpha ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25